นเพิ่นมาเพิ่นเดินนอนเด้อขอบคุณเวทีเครื่องเสียงระบบเสียงรองนะคะพี่บูสนามชัยสาวทีมงานนักดนตรี DMC Music เ
คุณสำหรับเสียงโปรเมอร์ค่ะขอบคุณพี่ดาพี่น้องบ้านดวงดิบทุกคนเด้อเอาพบกันยกแรกแห่งร้านกันแล้วกันนะคะ